สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีบจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยไม่ลอยเลยใช่ไหมไม่ไม่เหลือ ลงในคอร์ดพอดี โอ้โห ช anel แฟนโอ้โหบอยนะครับกับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Match Point รักถูกต้อนี้ต้องง เซิร์ฟนะครับกับ EP หนึ่ง EP หนึ่งนะครับซึ่ง EP หนึ่งมาเขาก็เสิร์ฟเลยเสิร์ฟจัดเสิร์ฟแต่ใดชัดๆก็แล้วแต่ใดๆก็แล้วแต่เธอฉันว่าติ่มยังไงซำติ่มเป็นไงติ่มเป็นไงติ่มซำน่ากินติ่มน่ากินเหรอเพราะฉะนั้นพ่นไฟหรือพ่นน้จะน้ำหรือจะไฟเพราะฉะนั้นรบกวนค่าสแน็คบ็อกซ์ทางนี้ด้วยค่ะ สามารถ donate ค่า snack box ได้ด้วยการสแกน QR code นี้ โอ้ยโหสแกนสิลองสแกนดู QR ำ code ขายเนี้ยเลิศจะของขายตาของยน่ารักจะนิดตานึงยนิดนึงบอกเลยว่าเธอสแกนมาไม่ถึงเราหรอกถึงลูกเธอแน่นอนฉันพูดเลถูยเพราะว่ากเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยเอากลับเข้ากระเป๋าเพราะเราจะตรงไปที่ศิลปิน เออ เย้ น่ารักจริงๆทุกคนเป็นไงกันบ้างหลังจากที่ดูมาแล้วกับ Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟ EP หนึ่งเขามีอดีตร่วมกันอดีตเนาะใช่ไหมะเพราะโอ้ว่าโหแน่เพราะว่าตัวของเบย์อ่ะก็มีไม้เทนนิสอยู่ในตู้อ่าฮะแล้วมันมีการประชดประชันกันบนดาดฟ้านั้นอ่าฮะเออฉันว่าเขาเคยเล่นเทนนิสด้วยกันอ่าฮะฉันว่าเขาเคยรักกันอุ้ยอืมเอาไม่แน่เอาเป็นแบบแล้วก็ได้คำว่าสนิทกันได้ไหมฉันว่ารักกันเลยเหรอรักเลยใช่ว่าเขาเคอืมยเป็นบัดดี้เขาเรียกอะไรเป็นะพี่ปอนนเบสตีคู่เป็นเบสโบรกันใช่ไหมอ่ะใช่ว่าดีโอเขาเคยเล่นคู่เขาเคยเล่นเทนนิสคู่กันเถอือะมแล้วก็เบย์เนี่ยน่าจะแบบว่าเปลี่ยนทางไปเป็นสายศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็ทิ้งซันฉันว่าซันคือจน่ะริงทิ้งๆคือว่าฉันว่านะคือทั้งคู่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลยแต่พ่อแม่เป็นประเด็นเลยต้องเป็นประใช่เด็นagree ฉันฉันว่าตอนเคือด็กๆดูลูกอะนางรักกันแล้วแบบมันด้วยความแค่แบบคือกวนตีนเฉยๆอะพูดกันงี้ดีกว่ากวนกันกวนตีนกันเออแต่ว่าดูด้วยพฤติกรรมใดๆแล้วอะจริงๆแล้วต้องตีกันเพราะพ่อกับแม่นั้นไม่เกี่ยวกับลูกเลย อืมเออแล้วลูกแบบไม่มีทางเลือกก็ต้องไปสภาพนั้นนะแล้วเอาเข้าจริงแล้วพ่อเองอ่ะก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนด้วย ก็ถูกอีกน่าจะสนิทกันมาก่อนแล้วน่าจะดีกันมาก่อนแล้วน่าจะมีคอนฟ lict อะไรกับธุรความกิจดิบอะไรใดอย่างใดหรือว่าความแบบไม่ตรงกันอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นขิงลูกอ่ะอืมก็แบบๆอืขิงไปมขิงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอืก็เลยกลายมาเป็นมแบบลามไปหมดเอถูกอลามไปแบบว่าคืออาจจะไม่ถึงขั้นอย่าไปยุ่งอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เพราะว่าก็ดูแล้วรู้สึกแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปยุ่ง อืมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ดูแล้วรู้สึกแบบมันทำให้เห็นนะว่าบ้านนี้กับบ้านเรามันบ้านนู้นกับบ้านเรามันบาได้ไม่ได้บัดได้อืบัดได้มเลยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอือารมณ์ประมมาณนั้นน่ารักดีนะใช่เอาตรงวิธีการก็แบบมันเป็นการเปิดตัวละครแหละ EP หนึ่งอะทุกอย่างอืมันเร็วไปมหมดอะชิบชับชิบรู้สึกไหมว่าชับชิบชับชิบชับชิดชิอัดดตีเหมือนเทนนิสตีโต้เลยปั๊บปั๊บอืปั๊บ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 อือัดมมาเลยไม่สอนอืมเบสิกการตีเทนนิสก่อนให้กูก่อนเลยมาถึงก็แบบว่าวิมเบิลดอนเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟนึกออกมา เสิร์ฟเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามทีหลังค่อยไปฝึกเอา เออ เออซึ่งรู้สึกว่า EP เนี้ยส่วนตัวนะอืมฮึต้องดูซ้ำเพื่อเก็บเพราะว่ามันเร็วมากอืมแล้วมันอืมมีแบบกำลังจะเรื่องนั้นเปลี่ยนเรื่องแล้วอะไรเงี้ยอืมอืมคือเหมือนกับมันว่าดูเพลินหยอดไว้ก่อนหยอดเป็นอีสเตอร์เอเอ็กไว้อ ก่อนอะไรเงี้ยอืมเออคือเหมือนกับเรื่องที่แบบจะกลับรถไฟฟ้าหรือจะกลับเรือนึกออือกปะอืมมเอในเมื่อบ้านอยู่อตรงข้ามกันทำไมถึงกลับด้วยกันไม่ได้อืมก็คืออย่างที่ต้องวิ่งไปพี่ปอนบอกพี่ว่าเอ้ยอะไรพี่กระโดไปแตะมือเหรอดแตะใครใดแตะได้ๆก่อนได้เลือกกะและได้กลับเลยไฟฟ้าอะไรอย่างอะไรงี้อย่างนั้นนะคือเหมือนกับพอปุ๊บเปลี่ยนเรื่องแล้วอะไรเงี้ยอืมแล้วแต่ทั้งทำไมจะต้องคู่มัน ไปใดๆไงแต่อืมด้วยความที่ทุกคนทั้งคู่มันดูเหมือนกัดกันอย่างนี้นะสองคนนี้มันดูกัดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันกลายมาเป็นคู่ที่พอมันไอ้ด้วยความที่แบบกระโดดแตะไอ้นั่นน่ะอืมแตะรูปอะไรเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นคู่นี้มันมีคำมั่นสัญญาที่มันแบบมันต้องรักษาคำมั่นสัญญาอืมนึกออืมอกไหมดูจนรู้สึกแบบตายหาแล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนวะเอาตรงๆนะคืออันเนี้ยมันหา
categorize และความสัมพันธ์ของสองคนยังไม่ได้อะในอ่า ใน EP นี้นะ EP 1นะอะไรเงี้ย อืม มันน่าสนใจตรงนี้นะ เพราะว่าเขาผูกเรื่องจนทำให้การกระทำของตัวละครสองตัวเนี้ย มันผูกโยงกันแบบแปลก เออ ๆมันรักกันแบบเกลียดเอๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน ทั้งเกลียด มันดู แต่ แล้ว มัน รู้ รั สึ ก ก กันนะ มันรักกัน นะ นะ รักกัน แต่ว่ามันรักกันแบบเกลียดๆแล้วไม่รู้ว่ามันจะต้องทำให้เกิดเรื่องราวความเกลียดขึ้นในสายตาคนอื่น แล้วก็เนี่ยพอไปรับหลังอ่ะไปซ่อม ไป ป ซ่อม ฏิ รู มา ป กรร ปฏิ ม มากรรมให้ อะไร เขา อย่างนี้ เออ แล้วก็แบบมึงไม่อยู่ละงั้นกูไปจับไม้เทนนิสอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้ว อืม รักกันแบบเกลียด ดู เก แล้ว ลียด มี อย่างเงี้ยก็ something ก็ดูมีกิมมิคเอาตรงๆมันดูมีกิมมิคว่าเขาจะเล่าเรื่องแบบไหนยังไงได้อย่างนี้นะ ก็ ไม่ เจ๋ อง อกแบบไม่ออกได้ไหม อื หรือ ม อะไรเงี้ยมันเนาะไม่อยากให้ไปหรือว่า ตกลงมึงชอบปั้นหรือชอบวาดวะอย่างเงี้ยมัน อ่า มันมีใส่ใจอยู่ ใส่ใจที่เป็นใส่ใจที่เป็นใส่ใจจริงๆไม่ใช่ใส่ใจแบ อื บป้าม ข้างบ้านอ่ะใส่ใจอ่ะอันนี้คือใส่ใจจริงๆอย่างเงี้ย คือมันเป็นคำถามที่แบบ เพื่อนรักกันอยากรู้ว่าตกลงมึงชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ย อืม มันดูคื อื อ ม คือเรารู้สึกว่าซันถามคำถามเนี้ย ไม่ได้กวนด้วยนะ ถูก ถามดีมากเลยนะ เป็น ถู คำถาม ก ที่ดีอ่ะ แต่ อื พอคน ม ฟังเนาะมันเลยกลายมาเป็นว่าเพราะมันมีฟิลเตอร์ แก ห ล้ นึ่ง ง ที่ วะเนี่ย ทะเลาะกันตลอดเวลามันก็เป็นอย่างนี้ไง อืม แล้วเราอยากรู้ว่าทำไมถึงสองคนนี้มันถึงมาทะเลาะกันแบบ เพราะว่า ถู เอา ก เข้าจริงแล้วว่าการทะเลาะกันรุ่นพ่อไม่หมายความว่ารุ่นลูกต้องทะเลาะด้วย อ่า รุ่นลูกมันไปหลังบ้านกันแบบดีกันก็ได้นึกออกปะ อืม ไปปรับว่าพ่อหน้าบ้านตีกันตายแต่หลังบ้านคือรักเอยเตยหอมก็มีนึกออกปะ จริ มันก็มีอ่ะนึกออกไหมแต่ทำไมมันถึงบอกว่าหน้าบ้านตีหลังบ้านตีแต่ข้างในใจลึกๆผูกอ่ะ จริง อืม มันดูแล้วแบบ เพราะว่าถ้า มั ไม่ นมี ผูกอ่ะมันไม่เยิ้มขนาดนี้นะเวลามองอะ ใช่ เมื่อกี้กำลังนั่งนึกอยู่ว่า ว่า ทำไมนะเบย์อะพอรู้ว่าทางซันอะกำลังจะไปแล้ว อือ อื หือ ม ไปแข่งไปเก็บตัวเทนนิส อื แล้ว อหือ ถึงจะไปเอาเทนนิสมาตีใหม่ทำไมถึงจะไปเข้าชมรมเทนนิสเพราะรู้ว่าเขากำลังจะไปเหรอ เพื่อ จะ อะไร ยื้อ ล่ะ ปะ ต้องการดึงถึงรั้งเวลาที่ต้องอยู่ด้วยกันให้ ยื้อ นาน ปะ ที่สุดหรือเปล่างานึก ไม่ ออก แต่ ปะ ว่าอยู่ด้วยกันให้นานที่สุดอะคือบ้านอยู่ตรงข้ามกัน เรียนก็ไปเรียนด้วยกันอยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วไงทำไมถึงยังต้องไปเข้าชมรมเทนนิสเพื่ออะไร เพราะเวลาที่เหลือ เพื่อ ไงเพ จะ ราะปก ใช้ ติ เทน อ่ะ นิส เออ ยื้อไว้ไง ยื้อไว้เหรอยังไงเขา เพื่อ ก็ต้ จะ อง ใช้ ไปอ เท ยู่ นนิ ดี สใน ปะ การเป็น time sharing อืม หรอ คือ เขา ทำไง จะ ก็ ไป ได้ อ่ะ ตัวติดกันอ่ะ คราวเนี้ยคือเขาจะไปเข้าแคมป์นะเธอเขาจะไปเข้าค่ายนะเธอ มันไม่หมายความว่าจะสามารถกลับมาบ้านมาช่องได้ทุกวันนะเธอไปอยู่คือไปอ ไม่ ยู่ มัน นะไปอยู่คือไปเทรนอย่างนี้นะ ไปอยู่หมู่ มัน บ้าน มี ไปอยู่ จุด ค่ายกีฬา อย่าง อื นี้ มมันมีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่พอเขาเห็นโปสเตอร์แปะปุ๊บแล้วเขาเหมือนหยุดอ่าน อืม ทำไมถึงให้ความสนใจกับกีฬาเทนนิสแปลก มันก็ต้องมี ก็ แบ็กกราวด์ตัวละครที่ตีเทนนิสกันมาก่อนเชื่อฉันเถอะ มันต้อง ไม่ มี งั้นไม่มาขุดไม้ไม่งั้นมันมาขุดไม้หรอก หมายถึงว่าจุกกี้หมายถึงว่าแบบว่าแล้วทำไมมันนั่งแบบโปสเตอร์แล้วกลายมาเป็นมีความสนใจแบบรับสมัครอะไรอย่างนี้ถูกปะล่ะ ๆ อะไรแบบนั้น คือกำลังคิดว่าเขาอะเคยเล่นมาก่อน แต่พอรู้ว่าซันน่ะมันจะไปได้ดีทางนี้ เขา ก็ ก็ เล เลยย แบบว่าไม่ ถ อ อย าย กให้ ให้ เบียด หรือ ใช่ เป ไหม ล่า ไปจับทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาถึง เหมื ได้ อน บอก กับ ว่า ที่บอกว่า มึงอะ รัก ชอบ กลาง อะไรกันแน่ ทางอะไรอย่างงี้รักกลาง อื อะไร ม นะไม่ใช่แบบว่า ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเบื่อแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ปะ อะไรแบบนั้นเนี่ย เข้าใจจุก ก็เลย กี้ แบบ ละเข้าใจจุกกี้ละอือหือ ดีใจนะคะที่เข้าใจกัน แต่ว่าแย่งกันนะคะ บอกกัน เพ เล ราะว่าย คน ปา หนึ่ง ดอชบ เป็ อน ลกันตลอดเลยค่ะ อุ๊ย ก็ต้องดอสบอ คื ล อ แหละ มันต้องดวลจังหวะเนี้ย แต่ ค ทำ น ไม หนึ่งเป็นเมอร์ไลออน คนหนึ่งเป็นสมิงพ่นไฟ อืม คนหนึ่งเสือคนหนึ่งสิงห์อะค่ะ อืม เสือ ก็ สิ จริ ง ง เสือสิง เสือกับสิงโตน้ำกับไฟ จ อะ ริ ค่ะ ง เออ เออ เข้าใจ แต่ ตั้งชื่อนะ แต่มีความสงสัยว่าทำไมพี่โบ๊ทถึง ออกจากหมอเกิดอะไรขึ้นกับพี่โบ๊ท ก็น่าจะเป็นปม เรียนหมอ ยัง จริงห ไม่ รือเปล่า รู้ ก่อน
เรียนคงเรียนแหละ แต่น่าจะซิ่วน่าจะออก น่าจะออก คือด้วยความที่ถ้าเจอเพื่อนวัยมัธยมแล้วแบบว่าเพื่อนวัยมัธยมบอกอุ้ยเป็นหมอในนวดแสดงว่าไปเรียนหมอ ใช่ ใช่ คือแสดงว่าตอนจบม .6 อะเข้าหมอ เขาหมอแน่นอ อาจ นอะไรอย่าง เป็ เงี้ น ย หมอ อ่า แล้ว แต่ น่า ไม่ จะเรี รู้ ยน ว่า หมอ อาจจะแบบหมดไฟแล้วออกกลางทางหรือเป หรื ล่า อไป ก็ เจ นี่ อ ไง อะ ไปเป็น ไร หมอนี่ไง ไปเป็นหมออะไรนะ หมอชันสูตรไง อ๋อนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อ๋อ นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไปวางยาเหรอคะ แรงค่ะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นมีน้องสาวค่ะไม่ใช่น้องชายนะคะ อ๋อ โอเค อ๋อ เออ อันนั้นคือก็นะมันต้องมีคือมัน ป คือ ม จุด อ่ะ เปิดแหละ เอ จุดเปิด อ แหละ แต่เรายังไม่รู้เขาจะปล่อยปมนี้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง เพราะว่าอันนี้ EP 1นะคะจะลืมนะคะใจเย็น จริ ค่ะ ง อย่า แล้ว เพิ่ง ก็ไป นะ ปล่อย คะ ปมบนโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ย มันก็ เนี่ ยิ ย งบึ้ม มันบึ้มไวมากอะแล้วก็เอ้าไปกินไอติมแล้ว แล้วบึ้มไวไม่เท่าไหร่แล้วคืออีพี่โบ๊ทคือหน้ายิ้มแบบยิ้มรับแบบ ยิ้มรับแบบกูไม่โกรธ อย่างเงี้ย คือตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ามีความรักอะไรกับแม่วะคิดว่าเอ้ากลับไปเรียนเหรอหรือยังไงเปล่า งง แต่ว่าในไตเติ้ลเหมือนปิดเกมเนาะในไตเติ้ลน่ะในไตเติ้ลของซีรีส์อะเหมือนเขายืนเล่นเกมแบบลูกยืนเล่นเกมอยู่อะไรก็เลยไม่รู้ว่าแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พี่เชื่อว่ามันน่าจะมีประเด็นอะไรที่เขาไม่เดินที่เขาไม่ได้อยากเดินต่อ อะไรอย่างเงี้ย หรือเขารู้สึกท้อถอยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยต้องการกำลังใจแบบคนที่เป็นโค้ชหรือว่า อุ้ยเขามาถึงเขากอดพี่ป้าก็มาถึงเขากอดกันเลยอะ อยู่ๆลูกกูกอดกันกูงง อีท เขินอะตลกอะอยู่ๆลูกบอลกอดกันก็เลยกรี๊ดใส่ลูกเงี้ยไม่แน่ไม่รู้เพราะเอาเข้าจริงแล้วมันดูแล้วมันแบบพออีพีแรกอย่างที่ป้าบอกแหละนอกเหนือจากการแนะนำตัวละครแล้วเขาก็ต้องแบบเปิดปมไว้ให้เราคิด อืม ทิ้งปมไว้ให้เราสงสัยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเนาะไม่งั้นก็ ใช่ ไม่ทุกหัวก็ ใช่ บ้านอืม อืม ใช่ ก็คือเปิดให้สงสัยไปหมดอะไรวะ อืม ฮะอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่อง มัน แร เหมื ก อน ของปิงที่มาร่วมงานกับ GMMTV ใช่ ใช่ แล้วก็เป็นเรื่องแรกของเตโชในการทำการแสดงซีรีส์ อืม ตัวน ใช่ ใช่ เป็นบท เพราะว่าเตโชเคยเล่นเรื่องอื่นมาก่อนบ้างแล้ว ดักได นี่ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดัก ำ ได ตัวน อะไรอย่าง ำ งี้ เลยตัวนำเลย อืม แต่ก็น่าสนใจใช้ความต่างที่แบบเขาต่างกันอ่ะ คือซันเป็นคนที่แบบเหมือนเท่าที่ดูนะเราสัมผัสได้ถึงความสมบูรณ์แบบ อืม นะความสมบูรณ์แบบแบบครับไม่รู้ดิมันมีความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความอึดอัดบางอย่าง อึดอัดเนาะพี่ว่าอึดอัด เนาะเหมือนเขาแบบ เขา คื ถูก อ directing มาตลอด เออ ไง เหมือนแบบกฎระเบียบ มัน เขาต้องทำนั่นทำอะไรอย่างเงี้ยให้ เขา เป็นไปตามที่ เขา พ่อคาดหวัง เขา อะ มีออเดอร์ในตัวที่ต้องเดินตาม มันไม่ได้เดินจากใจที่มีจากข้างในไง อืม ไม่แน่นะ ถูกปะ เขาอาจจะอิจฉาความแบบอิสระเสรีเป็นตัวของตัวเองของเบย์อยู่ก็ได้ อืม ส่วนเบย์เอง ส่วน อ่ะก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ความกวนความแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช้ศิลปะอาจจะเป็นเพื่อต่อต้านพ่อก็ได้ปะ ตอบต้านทำไมอ่ะ คือแบบเหมือนเขาอาจจะโหยหาความมั่นคงเหรอไม่หรอก คือเหมือนพ่ออยากให้มีความมั่นคง ไอ้เลิฟจุกี้ อันนี้ วะ ก็คือนั่นเราคิดไปเรื่อยๆไง ทะเลาะกับตัวเองก็เป็นเหมือนแล้วฉันชอบ ฉันว่าเจะจุกฉันว่าเจะจุกเริ่มต้องการความมั่นคงแล้ว เอ ค่ะ สเตทเมนต์ ใช่ เธอต้องการสเตท ไม่หรอก เมน ก็ ต์ คือมันก็สองบ้านอ่ะบ้านหนึ่งที่แบบถูกไดเรกมาตลอดว่าเอ้ยฉันสมัครค่ายให้แกแล้วนะฉันไปคุยกับโค้ชให้แกแล้วนะแต่อีกบ้านหนึ่งจะเรียนอะไรก็แล้วแต่ คือ ฉันรู้ละ วอร์ดดิ้งของพี่ ตัว ชาย วอร์ดดิ้งของพี่ ตัว ชา ของ ย เบย์ ผม อ่ะ ชบ อาจจะอยากได้ความแบบเป็นมืออาชีพทำอะไรก็เก่งเหมือนกับซันเนี่ยเพราะว่าพ่อคาดหวังให้เป็นตัวแทนของพี่ชายที่จะประสบความสำเร็จ หรอ ส่วนตัวนะยังไม่ได้รู้สึกถึงปมมันขนาดนั้นแต่ว่า อืม เราเห็นแค่ความต่างของสอง ส่วน บ้าน ตัว ที่บ้านหนึ่ง อืม คือไดเรกกับอีกบ้านหนึ่งคือฟรี เอาเลย เอ เอ อ อ อีกบ้านคือจริงๆแล้วอ่ะคือตอนเนี้ยสองบ้านน่ะสถานะความสิ่งที่ลูกเป็นน่ะมันก็คือภาชนะบรรจุความคาดหวังแหละ แต่ว่าความคาดหวังในแต่ละอันมันคนละเรื่อง เช่น สมมุติอย่างของบ้านพี่ชายอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคาดหวังจริงๆ เราไม่เห็นแม่เนาะ
อืม เออ มันเหมือนเหลือตอนเนี้ยเขาเหลือกัน2 คนหรือเปล่าแล้วกลายมาเป็นแบบว่าทุกอย่างอ่ะมันเหมือนกับพ่อทุ่มเทชีวิตให้ลูกทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกแล้วคือเขาก็ไม่อยากให้ลูกแบบมานั่งขายติ่มซำอ่ะอยากให้ลูกมีอนาคตเป็นแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นแบบว่าอนาคตที่เขาวางไว้กลายมาเป็นความคาดหวังที่ใส่ไว้ในตัวลูกไง อืม โดยที่แบบเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นระเบียบวิธีคิดของบ้านนี้ไปแล้วอะว่าวิธีคิดแบบนี้คือทำให้อันนี้คือทำให้เลยนะอย่าลืมนะว่าป้าคุยให้แล้ว อืม แล้วก็ลงชื่อให้แกแล้ว แล้วก็แกก็ไปลาคือก็ใช้เวลากับเพื่อนให้ดีกับเทอมนี้แต่ว่าเทอมที่เหลือไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นแบบเขาเข้าใจลูกนะเขายังให้โอกาสลูกในการนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำทุกอย่างแทนลูกไปแล้วอะไรเงี้ยอืม คืแล้วลูอมันเหมือน กก็ไม่ได้ต่อต้านด้วยนะเห็นใช่ปะคือเออเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นระบบระเบียบที่ไม่ได้ต่อต้านคือไม่ได้ต่อต้านจริงๆนะคือแบบอืดีม ชอบได้ครับป้าอะไรเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นแบบว่ะคือบ้านนี้เขาเป็นแบบนี้เนอะเขาเป็นอะไรอย่างแบบนี้ เงี้ยหรือเขาทำเพื่อเอาใจป้าหรือเปล่าแต่จริงๆเขาก็โหยหาอยากจะอยู่มันส่วนมันตัวน่าจะเป็นอีกคคือวามรู้เชื่อเถสึกหนึ่งอะว่าเฉดีฟยดาวว่ามันๆมีอยู่แล้วอืมในชีวิตเด็กคนหนึ่งถามว่าทุกอย่างมันมีแพทเทิร์นมีแบบแผนมันก็อยากแหกไอ้ส่วนคนที่อยากคนที่มันไม่มีแพทเทิร์นไม่มีแบบแผนอะไรเลยมันก็อยากมีกรอบมาใส่อืมมันคือความคอนทราสต์กันสองถูก บ้านที่เราเห็นกันจากในนี้นั่นแหละแต่ว่ามันอืมไม่เห็นถูกไหมล่ะมันไม่เห็นแต่ไม่รอยได้มีการกบฏขต่อต้านนาดนั้นมันยังไม่ได้มันไม่เห็นรอยกมันบฏขนาดนั้นเพราะว่ามันแบบมันพยักพเยิดไปด้วยในทีอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูเหมือนเป็นแบบขนบของบ้านนี้เป็นแบบนี้กับอีกบ้านหนึ่งคือแบบมึงจะไม่เรียนก็เรื่องของมึงแต่กูก็คาดหวังว่าถ้ามึงจะกลับไปเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยอืมนึกออกไหมกับอีกอันหนึ่งก็คือแบบว่าพอเป็นลูกชายที่แบบว่าเอ้ยมหาลัยนี้ก็ดีเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแต่ลูกก็แย้งถามไปเลยว่าแบบว่าพ่อจะเอาไปข่มใช่ปะล่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันรู้พ่ออ่ะแล้วคืออันเนี้ยบ้านเนี้ยมันกล้าสวนอืมมันกล้าแทงสวนนึกออกป่ะคือถ้ามันกล้าแทงสวนนั่นหมายความว่าอะไรความสนิทคนละเวลอืมอีกบ้านหนึ่งใช่ อีกบ้านหนึ่งคือคอมแมนคือพูดอะไรมาก็ตามได้เอตามออะไรอย่างเงี้ยอีกบ้านหนึ่งคือมันสวนได้สวนอะไรอย่างเงี้ยมันพี่ว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันที่จะบอกว่าสร้างอะไรนะเรซูเม่ใหม่ให้ลูกว่าตอนนี้ลูกไปเป็นหมอฝึกหัดเนี่ย ไม่นึกออกไหมแต่ว่ามันเป็นหมอฝึกหัดจากการที่แบบไปเดินเจอครับมันตลกอ่ะมันเป็นความแบบมันเป็นความเซ็กเคียวที่ไม่เซ็กเคียวเลยนะ อืม คือมันไม่ นึกออกปะ make sense เลยเออดีกว่าอะไรให้ไปเดินอย่างเงี้ยรูทอื่นจะได้เออไม่เจอป้าเอข้างอบ้านเนี่ยมันคือแบบมันคือความแบบพ่อไม่ซีเรียสอะอืมไม่แต่มันก็เป็นอารมณ์หนึ่งคือมันก็เป็นดีเฟนต์แบบหนึ่งด้วยแหละมันถูไม่ใช่ว่ากถูก ไม่ซีเรียสอย่างเดียวคือมันก็ถามว่าโอเคพ่อเข้าใจแต่เพียงแต่พ่อก็ไม่มีความแบกหน้าที่จะไปบอกเขาว่ามันไม่เรียนแล้วคืออืมเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปงัดง้างกับเหตุผลที่มึงหยุดเรียนยังไงเพราะกูตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามึงหยุดเรียนเพราะอะไร อืมอะไรอืมอย่างเงี้ยมันเป็นความเขาก็เป็นการโปรเทคตัวเขาเองแหละเพราะว่าคือเอาเข้าจริงแล้วคือเขาก็อยากเห็นอนาคตที่ดีของลูกด้วยว่าแต่พอมาเจอคนที่แบบถามคำถามเกี่ยวกับลูกแล้วกูไปไม่ถูกอะกูอืก็เลยสร้างมแบบซีวีใหม่ให้ลูกไปเลยค่ะอย่างเงี้ย เออ รู้สึก โอ้มากค่ะ ซึ่งไอ้ปมอะไรที่เขาหยอดไว้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องตามแก้ใช่เออใช่จริใช่งใช่ก็ดีแหละที่มันมีเรื่องราวเหล่านี้มาให้รู้สึกได้แบบว่าโมเมนตัมของการผูกเรื่องการเล่าเรื่องอ่ะมันยังมีความน่าสนใจอันอืเนี้ยมอันเนี้ยก็คุยตามตรงเนาะเพราะว่าอืมคือถ้าสมมติว่ามาแล้วแบบว่าปมเรื่องมันไม่น่าสนใจแล้วเล่าเรื่องแบบ ก็จะจืดไงปมมันก็เดียวอ่ะมันก็เราจืดเล่าเรื่องแบบโรแมนติกคอมเมดี้เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเบาไปเนาะอันนี้ใช่มันดูแล้วรู้สึกเปิดมาแล้วรู้สึกได้ทั้งความโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็ปมของตัวละครอื่นๆที่จะตามมาอะไรเงี้ยก็น่ารักดีถูกต้องโดยเฉก็พาะน้องฟิล์มน่าประมาณนี้รักมากอุ้ยแต่โชว์หล่อมากอืมแล้วหลานรักล่ะชิมอนหน้าเด็กมาก หลานรักพอกคือผิวหรือเปล่า ขออนุญาตพูดคำนี้ว่าว่า คิดว่าลูกกลับมาเป็นเพื่อนเรียนเถอะ อ่า โค้ชเดินออกมาที่แบบเออเด็กมาโค้กโค้ชชหน้าเด็กมากโค้ชเดี๋ยวก่อนนะโค้ชเพิ่งจบม.6แล้วไปเข้าปี 1แล้วมาเป็นจบเลยฝึกหัดเลยหรือเปล่าใช่คือเขาเรียนเสร็จสอนเลย อ๋อ ไม่คือเรามีความรู้สึกว่าเรียนม.6จบแล้วสอนเลยนะไม่ใช่ไปเรียนจบมหาลัยแล้วสอนเลยค่ะแรงมากอืมเขาใช่เขาอาจจะจบวิทย์กีฬาเขาไม่อาจจะจบครุศาสตร์ต้องเรียนหลายปีแต่เขาอาจจะจบวิทย์กีฬาไงเดี๋ยวนี้นึกออกไหมเรียนเท่ากันแล้วค่ะคารุกับวิกีฬาที่4 ปีเท่ากันแล้วค่ะเก๋ก็อาจจะพี่ปเป็นอนเพราะว่าเด็กนะง่าย หลานรักพอกผิวหรือเปล่า หลานรักเหรอป่องแป้งเหรอ พอกผิว
ป่องแป้งหรือมานิต้าเธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ พอกผิว100%เพราะผิว100%แค่ปะแป้งมาก่อนที่จะมาเล่นกีฬา อ๋อ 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 เป็นผู้ชายที่ได้กลิ่นแป้งเด็กตลอด เ เวลานะฉันงง เออ เล่นยังไงก็ได้กลิ่น ไม่โตสั แป้ ก งเด็ก ที คือหนูลูกเปลี่ยนเพิร์ดด้วยนะครับเงี้ย แรงนะรักนะรักจะว่ารักลูกเดี๋ยวมาเปลี่ยนเพิร์ดมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับกับ Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟรีแคป EP 1 จาก Channel Fanboy เดี๋ยวหลุด พวกเรา4 คนต้องหน้ากันแล้วนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป